นกเข้าคู่กันแล้วแต่ไม่ยอมไข่สักทีจากอะไรเพื่อนๆต้องลองเช็คตัวนกก่อนนะครับว่านกเข้าคู่กันหรือเปล่านะครับวิธีเช็คก็คือเพื่อนๆลองเอานกครับแยกออกจากกันไปก่อนแยกออกไปเลยนะครับแล้วลองดูพฤติกรรมของนกเพศผู้เพศเมียว่าเขาร้องหากันหรือเปล่าถ้าร้องหากันแสดงว่านกเข้าคู่กันแต่ถ้านกไม่ร้องหากันเลยแปลว่านกไม่ได้รักกันนะครับนกไม่ได้เข้าคู่กันหรือว่าถ้าเป็นนกที่ผสมพันธุ์ตามฤดูนะว่าให้ไข่ตามฤดูเพื่อนๆแยกนกตอนนอกฤดูผสมพันธุ์นะพอถึงฤดูผสมพันธุ์เพื่อนๆเอานกเข้ามาคู่กันเหมือนเดิมนะครับวิธีนี้จะเป็นการกระตุ้นให้นกอยากเข้าคู่กันได้มากขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ